बुद्धं शरणं गच्छामिเรื่องราวแห่งศรัทธาเรื่องราวแห่งผู้คนและเรื่องราวแห่งพระบรมธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ได้ถ่ายทอดผ่านการเวลามานานนับศตวรรษจากอดีตสู่ปัจจุบันมรดกอันทรงคุณค่านี้ยังคงเป็นดั่งแสงแห่งปัญญาที่หล่อหลอมวิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของชาวนครศรีธรรมราชสืบมาจนถึงทุกวันนี้บัดนี้เรื่องราวอันทรงคุณค่าเหล่านี้กำลังจะถูกถ่ายทอดอีกครั้งผ่านบทเพลงผ่านนาฏศิลป์ผ่านแสงสีเสียงและการแสดงอันวิจิตรงดงามที่จะพาทุกท่านร่วมย้อนการเวลาสัมผัสประวัติศาสตร์และร่วมภาคภูมิใจในมรดกแห่งแผ่นดินนครศรีธรรมราชขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมการแสดงการบูรณะพระธาตุเจดีย์แห่งนครศรีธรรมราชด้วยความภาคภูมิใจณ บัดนี้
กาลครั้งนั้นพระบรมธาตุเจดีย์อันเป็นพุทธบูชาและศูนย์รวมศรัทธาแห่งนครศรีธรรมราชได้ดำรงคู่แผ่นดินมาเนิ่นนานบัดนี้ถึงคราวแห่งการบูรณะเพื่อทำรงพระพุทธศาสนาและเกียรติภูมิแห่งนครเราขอประกาศเชิญหัวเมืองทั้ง12นักกษัตริย์จงพร้อมใจกันมาร่วมแรงร่วมศรัทธาสืบทอดพระบารมีแห่งพระบรมธาตุให้ยั่งยืนตราบนานเท่านานเมื่อศรัทธาหลอมรวมเป็นหนึ่งหัวเมืองทั้ง12พร้อมใจกันเดินทางสู่เมืองนครร่วมแรงร่วมใจร่วมบูรณะพระบรมธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ทุกแรงกายทุกหยาดเหงื่อคือพลังแห่งความสามัคคีร่วมจารึกมรดกแห่งศรัทธาให้ยืนหยัดคู่แผ่นดินนครศรีธรรมราชตราบนานเท่านาน
พระบรมธาตุเปล่งประกายเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาเมืองนครศรีธรรมราชเจริญรุ่งเรืองเป็นนครแห่งพระพุทธศาสนาการค้าและศิลปะวัฒนธรรมความรุ่งโรจน์แห่งอารยธรรมได้สืบสานคุณค่าและจารึกเกียรติภูมิของเมืองนครสืบมาจนทุกวันนี้
จากวันวานสู่วันนี้เปลวแห่งศรัทธายังคงส่องประกายลูกหลานเมืองนครศรีธรรมราชร่วมกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมและทำรงไว้ซึ่งมรดกอันล้ำค่าให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยด้วยพลังแห่งความร่วมมือของทุกภาคส่วนนำโดยนายวิรชัยชุมแก้วนายอำเภอชะอวดหรือพ่อเมืองของเราผู้เป็นพลังสำคัญในการส่งเสริมอนุรักษ์และสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามหลอมรวมชาวชะอวดที่ก้าวเดินไปด้วยหัวใจดวงเดียวกันพร้อมด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์อำเภอชะอวดให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงและงดงามไปตราบนานเท่านาน